ต้นพริกต้นมะเขือได้น้ำฝน2วันติดกันชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเป็นทั่วหน้านี่พริกชี้ฟ้านะคะกำลังพอดีกินอันนี้ไม่เผ็ดมากแกล้มกับพวกก๋วยเตี๋ยวจิ้มกะปิมะเขือเทศเริ่มติดลูกอ่ะมะม่วงก็อันนี้น้ำดอกไม้ติดลูกพอประมาณปีนี้ไม่ค่อยได้บำรุงปุ๋ยให้แต่น้ำอันนี้มะม่วงไข่พื้นเมืองเปรี้ยวจี๊ดตะพึดตะพือเลยกับน้ำปลาหวานสุดยอดเลยอันนี้เรารออีกสักหน่อยเนี่ยเพราะเขาเริ่มหามเริ่มสุกนี่จะแบบพร้อมตลบอบอวนมะม่วงพื้นเมืองนะคะหากินยากนะมีต้นเดียวทั้งบ้านนี่เมื่อวานนี้ก็พายุฤดูร้อนเข้านะคะไอเนี่ยแถวนี้เขาเรียกลูกปิ่นร่วงมาจากต้นพายุลูกปิ่นเมื่อวานนี้ร่วงระนาวเลยฝรั่งคนนั้นIt's my hobby, darling. เนี่ยมันจะเล่นอย่างนี้นะเคยเล่นไหมคุณผู้ชมเนี่ยมันจะร่วงลงมาอย่างนี้เวลามันร่วงใครอยากได้ไปปลูกป่ามาขอได้นะกวาดไม่หวาดไม่ไหวกวาดชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่หมดเนี่ยเพิ่งเคลียร์พื้นที่นะเมื่อวานนี้เต็มเนี่ยไปจนถึงโน่นระเบียงแต่ก็ดีต่อต้นไม้ใบหญ้านะชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนี่ฝนเพิ่งหยุดเลยตกเมื่อคืนวานนี้หนักหนาสาหัสเหมือนกันแล้วก็ตกทั้งวันวันนี้ก็ปล่อยอีกกำลังจะทำอะไรโอ้เดี๋ยวจะไปดูสวนหม่อนซะหน่อยจะไปดาหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยซะหน่อยต้นหม่อนได้น้ำฝนชุ่มๆแบบนี้นะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่เราจะใส่ปุ๋ยดาหญ้าดาอะไรเขาเนี่ยต้นนี้ดอกใช้ได้นะนี่ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะปีนี้มันก็จะแคละหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ปุ๋ยมันก็แรงด้วยแหละรดแต่น้ำอีกก็ไม่ค่อยได้ชุ่มชื่นเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูต้นโน้นปีนี้ไม่ค่อยดกหม่อนพอได้เก็บกินแต่ว่าคงไม่ได้ทำแยมเหมือนปีก่อนๆ นะไม่ได้เยอะขนาดนั้นยังไม่สุกดีได้น้ำฝนชุ่มๆแล้วเดี๋ยวมาพรวนดินเอาก้อนเชื้อเห็ดเก่ามาทำปุ๋ยให้เขาช่วงนี้ยังไม่ได้ขี้วัวมาทำปุ๋ยนะคะยังไม่ไปสั่งซื้อมีอะไรก็ใช้ไปก่อนโอ้ใบไม้ร่วงระนาวเดี๋ยวก็กวาดใบไม้พรวนดินถอนหญ้าอีกสักหน่อยแล้วค่อยให้ปุ๋ยต้นหม่อนไก่มาขันอะไรตอนนี้ไก่เพื่อนบ้านหล่อนก็จะเดินเล่นกินลมอยู่แถวกำแพงนะพอลูกหม่อนมาร์เบอรี่เริ่มสุกหล่อนก็จะมาเริ่มมาละมาจิกกินตามอำเภอใจนะไม่ได้เกรงใจเจ้าของเลยนะไม่ใช่ทำยังไงมีหมาก็ไล่เจฟฟรีย์ไล่ฟัดเขาก็เข็ดไปวันหนึ่งสองวันเดี๋ยวเขากลับมาอีกแบ่งปันกันไปให้สัตว์โลกเป็นบางต้นก็ผลัดใบไปละต้นไม้ที่เหลือก็เดี๋ยวก็ร่วงระนาวค่ะนี่แหละก่อนสิ้นมีนาเนี่ยร่วงลงมาเต็มทำปุ๋ยก็ไม่ไหวไม่ไหวแล้วค่ะต้องเผาไปมั่งเพราะว่าทำคนเดียวไม่ไหวโอเคขอใส่ปุ๋ยต้นหม่อนนะเคลียร์พวกนี้สักหน่อยจะใส่อินทรีย์กับหมูกี้นะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย